มีแต่คำว่าเหมาะสมเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าสมกับที่ FC แฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ก้าวนพเก้าและน้องพีพีปุณปรีดี เมื่อล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันร่วมงานเว่ยป่อกาล่าไนท์ณส่วนประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะลุคเดินพรมแดงครั้งนี้ของพี่ก้าวและน้องพีพีสวยหล่อเหมาะสมเดินคู่กันแล้วยิ่งสง่างามสะกดสายตาทุกคู่ไว้อยู่หมัดเลยล่ะค่ะ